ค่ะเมื่อมาถึงสนามบินฮาเดดะโตเกียวแล้วอะค่ะอยากออกไปไหนมาไหนในช่วงกลางวันมีเวลา1 วันสมมุตินะคะแบบพี่ก็ฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อกเกอร์เนี่ยจะเป็นแบบเนี่ยค่ะหน้าตาล็อกเกอร์ของที่นี่นะคะซึ่งเขาจะคิดหยอดเหรียญนะคะถ้าเป็นล็อกเล็กๆเนี่ยค่ะประมาณ400 เยนนะคะส่วนถ้าเป็นกระเป๋าไฟแบ็คนะคะจะเป็น600 เยนนะคะก็วิธีง่ายมากเลยค่ะเห็นกุญแจตรงนี้ไหมเนี่ยค่ะก็คือหยอดเหรียญนะคะลงไป400 เยนแล้วก็บิดกุญแจนะคะเปิดตู้ออกมานะคะหยอดเหรียญเสร็จแล้วก็บิดกุญแจเนี่ยค่ะเวลาปิดนะคะแล้วก็บิดล็อกแล้วก็ไปไหนมาไหนในโตเกียวไปเที่ยวได้1 วันได้สบายมากเลยค่ะลองดูนะคะ